ในโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ธรรมชาติสร้างนวัตกรรมอันชาญฉลาดและทรงพลังเกินจินตนาการทุกชีวิตคือบทพิสูจน์ของความคิดสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติอับดุลไททูบชวนมาเปิดโลกแห่งความลับและกลยุทธ์เอาตัวรอดที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนใน8ความลับมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติครับงานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง 4-24 สัปดาห์หรือประมาณ 1-6 เดือนเพื่อให้ร่างกายมีระดับ DHA และ EPA ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ Clarity Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ด้วงแห่งทะเลทรายนามิบนักเก็บน้ำจากอากาศใจกลางทะเลทรายนามิเบียหนึ่งในภูมิภาคที่แห้งแล้งที่สุดของโลกมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เผชิญกับความท้าทายในการดำรงชีวิตนั่นคือด้วงดำแห่งทะเลทรายนามิบแม้จะมีขนาดเพียงเล็กน้อยแต่กลับครอบครองกลไกการเอาตัวรอดที่ไม่ธรรมดาทุกรุ่งเช้าเมื่อหมอกหนาจากมหาสมุทรแอตแลนติกเคลื่อนตัวเข้าสู่ผืนทรายมันจะปีนขึ้นสู่ที่สูงและหันหลังให้ลมเพื่อให้ผิวบนหลังของมันทำงานบนหลังของด้วงประกอบด้วยพื้นผิวที่สลับกันระหว่างปุ่มนูนที่มีคุณสมบัติชอบน้ำและร่องที่มีคุณสมบัติไม่ชอบน้ำละอองหมอกในอากาศจะเข้าจับตัวบนปุ่มนูนเหล่านี้ก่อนจะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำแล้วไหลลงสู่ปากของมันอย่างแม่นยำกลไกดังกล่าวช่วยให้มันสามารถเก็บน้ำได้หลายร้อยไมโครลิตรต่อวันซึ่งเพียงพอต่อการอยู่รอดท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงถึง50องศาเซลเซียสกลไกนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียในการสร้างพื้นผิวสังเคราะห์ที่เรียนแบบการทำงานของด้วงผลลัพธ์คือวัสดุที่สามารถเก็บน้ำจากอากาศได้สูงถึง14ลิตรต่อตารางเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าตะข่ายดักหมอกแบบดั้งเดิมหลายเท่า 2. ไมซิเลียมเครือข่ายสื่อสารใต้ผืนป่าภายใต้ความสงบของผืนป่ามีเครือข่ายชีวภาพที่ซับซ้อนกำลังทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นคือไมซิเลียมหรือเส้นใยของเห็ดแครงซึ่งทำหน้าที่เปรียบเสมือนระบบสื่อสารขนาดใหญ่ใต้พื้นดินโดยส่งสัญญาณไฟฟ้าในรูปแบบ Action Potential Spike ซึ่งเป็นกลไกเดียวกันกับที่เซลล์ประสาทของสัตว์ใช้ในการสื่อสารสัญญาณเหล่านี้เดินทางผ่านเส้นใยด้วยความเร็วประมาณ1มิลลิเมตรต่อวินาทีเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งสารอาหารน้ำหรือแม้แต่การแจ้งเตือนภัยทำให้เครือข่ายของราสามารถปรับตัวและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมได้แม้จะไม่มีสมองหรือระบบประสาทส่วนกลางนักวิทยาศาสตร์พบว่าสัญญาณไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมีหลายระดับตั้งแต่คลื่นความถี่ต่ำสำหรับการเติบโตไปจนถึงคลื่นความถี่สูงเพื่อการตอบสนองอย่างฉับพลันไมซิเลียมเพียงกลุ่มเดียวสามารถขยายเครือข่ายครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่และเชื่อมโยงต้นไม้หลายร้อยต้นเข้าไว้ด้วยกันในระบบที่ถูกขนานนามว่า Wood Wide Web 3. สมองจำลองการพัฒนาดวงตาในห้องทดลองนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันชั้นนำอย่างมหาวิทยาลัยดุกและมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ได้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าออร์แกนอยด์หรือสมองจำลองที่เพาะเลี้ยงจากสเต็มเซลล์ของมนุษย์แม้จะมีขนาดเล็กแต่กลับสามารถพัฒนาโครงสร้างที่ซับซ้อนคล้ายสมองจริงได้อย่างน่าทึ่งภายใน30วันแรกออร์แกนอยด์เหล่านี้เริ่มสร้างโครงสร้างคล้ายดวงตาขึ้นเองและเมื่อเวลาผ่านไป 50-60 วันโครงสร้างดังกล่าวก็สามารถตอบสนองต่อแสงและส่งสัญญาณไฟฟ้าผ่านเซลล์ประสาทไปยังส่วนอื่นๆของสมองจำลองได้ซึ่งเทียบเท่ากับพัฒนาการของตัวอ่อนมนุษย์ในครรภ์ความก้าวหน้านี้ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาโรคทางสายตาและสมองเช่นต้อหินอัลไซเมอร์หรือภาวะตาบอดแต่กำเนิดเนื่องจากนักวิจัยสามารถทดสอบยาบนออร์แกนอยด์และได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากกว่าสัตว์ทดลองล่าสุดในปี 2025 ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยอินเดียนาได้พัฒนาอุปกรณ์เทียมที่เรียนแบบเส้นประสาทตาเพื่อศึกษากลไกของโรคต้อหินซึ่งนับเป็นอีกก้าวสำคัญที่อาจนำไปสู่การรักษาและฟื้นฟูการมองเห็นในอนาคต 4. อีกานิวแคลิโดเนียปัญญาแห่งโลกของนกบนเกาะนิวแคลิโดเนียอีกานิวแคลิโดเนียได้แสดงให้เห็นถึงระดับสติปัญญาที่น่าทึ่ง
แม้สมองของมันจะมีขนาดเล็กแต่กลับมีความหนาแน่นของเซลล์ประสาทสูงถึง 1.2 พันล้านเซลล์ทำให้มันมีความสามารถทางปัญญาเทียบเท่ากับสัตว์ในกลุ่มไพรเมทในการทดลองทางจิตวิทยาอีกาสายพันธุ์นี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในแนวคิดนามธรรมเรื่องศูนย์ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่มนุษย์ในวัยเด็กยังต้องใช้เวลาเรียนรู้พวกมันสามารถระบุได้ว่าพื้นที่ว่างเปล่ามีค่าน้อยกว่าพื้นที่ที่มีวัตถุอยู่2ชิ้นแสดงให้เห็นว่ามันรับรู้ค่าของศูนย์ไม่ใช่เพียงการมองว่าไม่มีอะไรนอกจากนี้พวกมันยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้เครื่องมือโดยสามารถดัดแปลงกิ่งไม้เพื่อใช้ล่าหนอนและยังสร้างเครื่องมือประกอบโดยการต่อไม้หลายชิ้นเข้าด้วยกันเพื่อแก้ปัญหาในห้องทดลองของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดพวกมันยังสามารถวางแผนล่วงหน้าและจดจำใบหน้าของมนุษย์ได้นานถึง5 ปีซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าวิวัฒนาการสามารถสร้างสติปัญญาระดับสูงขึ้นมาในสายพันธุ์ที่แตกต่างกันได้อย่างเป็นอิสระ 5. แบคทีเรียผลิตไฟฟ้าโรงไฟฟ้าจิ๋วจากธรรมชาติในดินทั่วๆไปมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Mycobacterium smegmatis ซึ่งมีความสามารถพิเศษในการเปลี่ยนไฮโดรเจนที่มีอยู่เพียง 0.00005% ในบรรยากาศให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรงโดยไม่ต้องอาศัยแสงอาทิตย์หรือสารอาหารอินทรีย์ทำให้มันสามารถดำรงชีวิตได้ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ากระบวนการนี้เป็นหนึ่งในกลไกดูดซับไฮโดรเจนที่สำคัญของโลกซึ่งช่วยรักษาสมดุลของชั้นบรรยากาศและเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับระบบนิเวศจุลินทรีย์ใต้ดินหัวใจสำคัญของกระบวนการนี้คือเอนไซม์ที่เรียกว่า HUC ซึ่งทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยโมนาสได้อธิบายโครงสร้างได้สำเร็จในปี 2023 เอนไซม์นี้สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ทันทีจากอากาศเมื่อนักวิทยาศาสตร์ทำการทดสอบทางไฟฟ้าเคมีพวกเขาพบว่าอิเล็กตรอนจากไฮโดรเจนไหลเข้าสู่วงจรโดยตรงปัจจุบันทีมนักวิจัยกำลังพัฒนาการสกัดเอนไซม์ HUC ในปริมาณมากเพื่อนำไปสู่การสร้างแบตเตอรี่จากอากาศซึ่งเป็นแหล่งพลังงานชีวภาพที่ยั่งยืน 6. การแพทย์ของมดมาตาเบเล่ระบบปฐมพยาบาลในอาณาจักรแมลงในทุ่งหญ้าทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารามดมาตาเบเล่ซึ่งเป็นมดนักรบที่ล่าปลวกเป็นอาหารได้พัฒนาระบบการแพทย์ที่มีความซับซ้อนสูงหลังการต่อสู้มดที่ได้รับบาดเจ็บจะปล่อยฟีโรโมนเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากนั้นเพื่อนร่วมรังจะเข้ามาเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บกลับไปยังรังและเริ่มกระบวนการรักษาโดยการเลียแผลด้วยน้ำลายที่อุดมไปด้วยสารต้านจุลินทรีย์ซึ่งช่วยลดอัตราการติดเชื้อได้อย่างมีนัยสำคัญหากได้รับการรักษาทันเวลามดเหล่านี้มีอัตราการฟื้นตัวสูงถึง 99%ผลการวิเคราะห์ทางเคมีในปี 2023 พบว่าน้ำลายของมดประกอบไปด้วยสารประกอบ 112 ชนิดและโปรตีน 41 ชนิดซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งมีคุณสมบัติต้านจุลชีพและช่วยสมานแผลพฤติกรรมนี้สะท้อนให้เห็นถึงระบบการดูแลทางสังคมที่ซับซ้อนอย่างยิ่งในอาณาจักรสัตว์ 7. หอยหัวใจใยแก้วนำแสงแห่งธรรมชาติในแนวปะการังของมหาสมุทรอินโดแปซิฟิกหอยหัวใจได้พัฒนากลยุทธ์การอยู่รอดที่ไม่เหมือนใครแทนที่จะต้องเปิดเปลือกเพื่อรับแสงแดดมันกลับสร้างหน้าต่างโปร่งใสบนเปลือกด้านบนเพื่อส่งผ่านแสงอาทิตย์ลงไปให้สาหร่ายซิมไบโอดิเนียมคอลูโรรัมที่อาศัยอยู่ภายในเนื้อเยื่อสาหร่ายเหล่านี้ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อผลิตอาหารให้กับหอยในขณะที่หอยก็มอบที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยเป็นการตอบแทนโครงสร้างของเปลือกหอยมีท่อขนาดเล็กที่เรียงตัวกันทำหน้าที่คล้ายกับสายใยแก้วนำแสงทำให้สาหร่ายสามารถสังเคราะห์แสงได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในขณะที่หอยปิดเปลือกนักวิจัยดาโคต้าแมคคอยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดกำลังศึกษาโครงสร้างนี้เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์และเซ็นเซอร์ใต้น้ำที่มีความยืดหยุ่นและประหยัดพลังงานมากขึ้น 8. วีวุ้นปรากฏการหลอมรวมเพื่อเอาชีวิตรอดวีวุ้นผิวปุ่มเป็นสิ่งมีชีวิตโปร่งใสที่เคลื่อนที่ด้วยการพัดโบกของขนหวี8แถวซึ่งสะท้อนแสงระยิบระยับแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมแต่พวกมันกลับมีกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่น่าทึ่งในปี 2024 นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชิคาโกและห้องปฏิบัติการชีววิทยาทางทะเลได้ค้นพบพฤติกรรมการหลอมรวมร่างเพื่อรักษาบาดแผลเมื่อได้รับบาดเจ็บหวีวุ้น2ตัวจะเคลื่อนตัวเข้าหากันและเชื่อมติดเนื้อเยื่อโดยใช้โครงสร้างเจลระหว่างชั้นเซลล์เป็นเหมือนกาวชีวภาพภายในเวลาเพียง2ชั่วโมงระบบย่อยอาหารของพวกมันจะเชื่อมต่อกันทำให้สามารถแบ่งปันอาหารได้และระบบประสาทก็จะเชื่อมโยงกัน
จนสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันการรวมร่างนี้ไม่เพียงช่วยซ่อมแซมร่างกายแต่ยังเป็นกลยุทธ์ที่เพิ่มขนาดลำตัวเพื่อลดโอกาสถูกล่าและช่วยฟื้นฟูพลังงานที่สำคัญคือนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหวีวุ้นเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษยุคแรกๆของอาณาจักรสัตว์การถอดรหัสจีโนมของมันในปี 2013 ได้เปิดเผยยีนพิเศษที่ทำให้เซลล์ของพวกมันสามารถหลอมรวมกันได้โดยไม่เกิดการต่อต้านซึ่งเป็นความสามารถที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์